ใบงานที่ 13 การเขียนโปรแกรมควบคุมการสื่อสารระหว่างบอร์ดไมโครบิตด้วยคลื่นวิทยุการต่อวงจรควบคุมบอร์ดไมโครบิตบอร์ดส่งตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ต่อเหมือนกันสามารถต่อได้ดังนี้ต่อพิน 5 ของบอร์ดไมโครบิตเข้ากับ S3 ของ SW1 ต่อพิน 12 ของบอร์ดไมโครบิตเข้ากับ S4 ของ SW2 ต่อ 9 ของ SW1 และ SW2 เข้าหากันต่อ VCC ของ SW1 และ SW2 เข้าหากันต่อ VCC ของ SW2 เข้าหา 3V3 ของบอร์ดไมโครบิตต่อกาวของ SW2 เข้าหากาวของบอร์ดไมโครบิตขากาวของ D5 และขากาวของบอร์ดไมโครบิตการเขียนโปรแกรมควบคุมสื่อสารผ่านคลื่นวิทยุบรรทัดที่ 1 เรียกใช้งานฟังก์ชันในโมดูลไมโครบิตบรรทัดที่ 2 นำเข้าเรดิโอบรรทัดที่ 4 radio.on สำหรับเปิดการใช้งานสื่อสารไร้สายบรรทัดที่ 5 กำหนด Channel ที่เราใช้บรรทัดที่ 6 กำหนด Power ที่เราใช้บรรทัดที่ 8 Loop while true บรรทัดที่ 10 เงื่อนไข if กำหนดให้พิน 5 read digital เท่ากับ 0 บรรทัดที่ 11 radio scene ส่งข้อมูลแบบ broadcast MSG คือข้อมูลแบบสตริงบรรทัดที่ 12 เงื่อนไข if กำหนดให้พิน 11 read digital เท่ากับ 0 บรรทัดที่ 13 radio scene ส่งข้อมูลแบบ broadcast MSG คือข้อมูลแบบบรรทัดที่ 15 กำหนดตัวแปรเป็น incoming เท่ากับ radio receive สำหรับอ่านข้อมูลที่ได้รับเข้ามาและคืนค่าเป็นสตริงข้อมูลบรรทัดที่ 17 เงื่อนไข if เทียบตัวแปร incoming เท่ากับ a บรรทัดที่ 18 กำหนดพิน 0 ไว้ดิจิตอลเป็นที่ 19 เงื่อนไข if เทียบตัวแปร incoming เท่ากับ b บรรทัดที่ 20 กำหนดพิน 0 ไว้ดิจิตอลเป็น 0 บรรทัดที่ 22 ห่วงเวลาการเขียนโปรแกรมควบคุมสื่อสารผ่านคลื่นวิทยุส่วนของตัวรับบรรทัดที่ 1 เรียกใช้งานทุกฟังก์ชันในโมดูลไมโครบิตบรรทัดที่ 2 นำเข้าเรดิโอบรรทัดที่ 3 radio.on สำหรับเปิดการใช้งานสื่อสารไร้สายบรรทัดที่ 4 กำหนด Channel ที่เราใช้บรรทัดที่ 5 กำหนด Power ที่เราใช้บรรทัดที่ 6 Loop while true บรรทัดที่ 7 กำหนดตัวแปร rise เท่ากับพิน 2 บรรทัดที่ 8 กำหนด MSG เท่ากับ 3 บรรทัดที่ 9 radio.scene วงเล็บ MSG ส่งข้อมูลแบบ broadcast MSG คือข้อมูลแบบสตริงบรรทัดที่ 10 หน่วงเวลาในส่วนของตัวส่งบรรทัดที่ 1 เรียกใช้งานฟังก์ชันในโมดูลไมโครบิตบรรทัดที่ 2 นำเข้าเรดิโอบรรทัดที่ 3 radio.on สำหรับเปิดการใช้งานสื่อสารไร้สายบรรทัดที่ 4 กำหนด Channel ที่เราใช้บรรทัดที่ 5 กำหนด Power ที่เราใช้บรรทัดที่ 6 Loop while true บรรทัดที่ 7 กำหนดตัวแปร while 1 เท่ากับพิน 5 บรรทัดที่ 8 กำหนดตัวแปร while 2 เท่ากับพิน 11 บรรทัดที่ 10 เงื่อนไข if เทียบตัวแปร while 1 เท่ากับ 0 บรรทัดที่ 11 radio.scene ส่งข้อมูลแบบ broadcast MSG คือข้อมูลแบบสตริงบรรทัดที่ 12 เงื่อนไข if เทียบตัวแปร while 2 เท่ากับ 0 บรรทัดที่ 13 radio.scene ส่งข้อมูลแบบ broadcast MSG คือข้อมูลแบบสตริง
บรรทัดที่ 15 กำหนดตัวแปร x เท่ากับ radio.receive สำหรับอ่านข้อมูลที่ได้รับเข้ามาและคืนค่าเป็นสตริงข้อมูล บรรทัดที่ 16 เงื่อนไข if เทียบตัวแปร x เท่ากับ a บรรทัดที่ 17 แสดงรูปภาพไอคอนที่เรากำหนดไว้ บรรทัดที่ 18 เงื่อนไข if เทียบตัวแปร x เท่ากับ b บรรทัดที่ 19 แสดงรูปภาพไอคอนที่เรากำหนดไว้และสามารถดูโค้ดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง